ช็อกทั้งบ้านชายต้องตัดแขนขวาหมอชี้ข้อผิดพลาดตอนทำอาหารเล็กน้อยแต่ร้ายแรงตามการเล่าของครอบครัวของคุณจางอายุ52ปีประมาณ1 เดือนก่อนเขาซื้อปลามาทำอาหารและบังเอิญโดนก้างปลาทิ่มเข้าที่นิ้วมือขวาจนเลือดออกเนื่องจากแผลเล็กและเจ็บเพียงเล็กน้อยเขาจึงไม่ได้สนใจมากนักแต่ในวันถัดมาการเจ็บแผลรุนแรงขึ้นและมือบวมขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครอบครัวจึงพาเขาไปโรงพยาบาลขณะที่อาการของคุณจางแย่ลงอย่างรวดเร็วส่วนของผิวหนังที่นิ้วมือเริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำแพทย์ตรวจพบเชื้อแบคทีเรีย Vibrio vinificus ในร่างกายซึ่งเป็นสาเหตุของการติดเชื้อที่แผลและเนื้อเยื่อที่เน่าเสียและเนื่องจากอาการรุนแรงจึงต้องตัดนิ้วที่มีการเน่าทิ้งเพื่อทำการรักษาแพทย์อธิบายว่าตอนที่เข้ารับการรักษาผู้ป่วยมีการติดเชื้อในกระแสเลือดอย่างรุนแรงจากการติดเชื้อที่แผลสถานการณ์การติดเชื้อมีความซับซ้อนจนส่งผลกระทบต่อการทำงานของหลายอวัยวะเช่นตับไตและมีอาการเลือดแข็งตัวผิดปกติสถานการณ์ของผู้ป่วยค่อนข้างวิกฤตผู้ป่วยต้องตัดนิ้วที่เน่าเสียออกและได้รับการรักษาเพื่อป้องกันการติดเชื้อแบบวงกว้างรวมถึงการฟอกเลือดหลังจากผ่าตัดด้วยอย่างไรก็ตามการติดเชื้อของผู้ป่วยยังคงลุกลามไปที่แขนขวาแพทย์จึงต้องตัดแขนขวาเพื่อรักษาชีวิตของคุณจางหลังจากการรักษาเป็นเวลา10 วันอาการวิกฤตของเขาผ่านไปแต่ยังต้องทำการฟอกเลือดต่อเนื่องจากการทำงานของไตยังไม่ฟื้นตัวแพทย์แนะนำวิธีป้องกันการติดเชื้อเมื่อทำอาหารทะเลควรปฏิบัติตามคำแนะนำ3 ข้อดังนี้ 1. ควรสวมถุงมือทุกครั้งเมื่อทำอาหารเพื่อป้องกันอุบัติเหตุจากการบาดเจ็บ 2. ในกรณีที่ได้รับบาดเจ็บจากการทำอาหารทะเลควรล้างแผลให้สะอาดด้วยน้ำไหลหรือล้างด้วยสบู่เป็นเวลาไม่น้อยกว่า15 วินาทีหลังจากนั้นควรทำการฆ่าเชื้อด้วยแอลกอฮอล์หรือไอโอดีนและปิดแผลให้มิดชิด 3. หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารทะเลสดหรืออาหารทะเลที่ยังไม่สุกดีเพื่อลดความเสี่ยงจากการติดเชื้อแบคทีเรียสุดท้ายผู้เชี่ยวชาญย้ำว่าเมื่อพบอาการผิดปกติในร่างกายควรรีบไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลหรือสถานพยาบาลที่เชื่อถือได้เพื่อทำการตรวจสอบและหาสาเหตุของโรคอย่างทันท่วงที